ยะสุนทันนามองมุยก็ชรัมเทอุกามงาไอมองมุยเรมวยกลางมีทะชรัมเทอุกามงาไอตะไดอุกามก็ชนีชกูขะก็นางานีทะชานาไกรเปียวเล็ดงาไอชรัมก็กงก็นาลุชานีตำชาเล็ดไกรเปียวนางาไอแต่ส่วนตำช้างายังและนี้มีก็อุกามก็มิดไอดะไงวะแต่ข้าก็ลุชาตำช้าไอก็ใครก็เปียวไอเรวะกะกานี่ส่วนกองเตะตำช้ายังเราเปียวนาเรกุนงูนามิดหลวยแต่อุกามส่วนชากองก็ตำช้างาไอชรามมุงไงมุงชนีชกูกองอุซาก็ลุชาตำช้างาราไอข้าก็ตำช้าลุยังก็กะเจเชมเปียวนา งานามิดไอดะแต่ส่วนมิดนากะเจน่าไอชลวยและนี้มีนาอันถอยทะก็ได้อุกามเทชรามครุไมอุกามชองชรามเพเขาชรามวานางกองก็ลุชาตำชายังกราคูตางูสันยังชรามก็กองก็ลุชาตำชาไอไกรเปียวไอเรลุชาตำชาเล็ดยุบมีอยู่ว่ายังมุงแต่กองก็ชากลังตายุบลาอครอคระเถะพาเพมงอุคริดรายเถะไกรบโยไอเรงูสุนัยตะแต่ส่วนจุนยังอุกามก็ไงข้าก็ตำชาไอมุงไกรก็เปียวไอไรติมนางส่วนกองก็ตำชามอยู่ไองูสุนัยแต่ชลวยชรามมุงเขาไงมุงกองก็ตำชาไอไกรจินว่าใส่แต่เมื่อจ่อข้าเดชเชตำชามอยู่ไองูนาไปสุดในชลวยฉันละข้องก็แต่คุงายังอันละข้องชราไกลขัดกะงูนาเชฉันละข้องก็ลุชาตำชาไอชราประตุบน้ำตูไกลขัดมาไอดะแต่ส่วนไรนะชรามวามุงข้าก็ตำชาอุกามวามุงกองก็ตำชาไออุกามวาเตซอนกองเดตำชายังเชอุคำไอนี้อุกับคอมไอนี้ไกรงาวาไอมจ่อไกรคริสจังราวาไอเทไงมวยข้าก็ตำชางายังก็ไงเพะก็ได้มงคำก็ได้มงสากับไอเรวางูมิดมาไลลูเล็ดมาตุดตำชารามัดไอดะชรามวามุงไงมุงกองก็ลุชาตำชายังก็ไกรเปียวไอเรวายะข้าก็มาดีมันยับงาไอเทไงเพะสัตว์มาอยู่ไอนี้มุงงาไอเทไรนะไกรเปียวไองูมิดมาไลลูเล็ดมาตุดตำชารามัดไอดะแต่เมื่อจ่ออุกามก็แต่นี้นะเต็นชะไรติมกองอุซาก็ลุชาตำชายังงาโบงาไอซอนงาไออินเซนชโปรไอโกมวยชีขาก็ตำชาอย่างนางาโบนี่เพชิงรันไอมาจ่อเรตะ